ช้าวันหนึ่งที่คลินิกสัตว์เจ้าของพาน้องหมามาด้วยคำว่าแค่อ่อนเพลียครับแต่พอตรวจจริงสัตวแพทย์เงียบไปเลยเพราะอาการที่เห็นอาจไม่ใช่เรื่องเล็กหมอบอกทันทีว่าการเลี้ยงสัตว์ไม่ได้มีแค่อาหารกับความรักแต่มันคือการพาไปฉีดวัคซีนตามวัยถ่ายพยาธิคุมเห็บหมัดและสังเกตอาการให้ไวโดยเฉพาะโรคพิษสุนัขบ้าโรคนี้ร้ายแรงมากแต่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนเจ้าของคนนั้นถึงได้รู้ว่าการพาไปตรวจตรงเวลากับการเห็นมันกินน้อยลงก่อนใครอาจช่วยชีวิตน้องได้จริงบางทีความรักที่ดีที่สุดไม่ใช่การกอดแน่นที่สุดแต่คือการดูแลให้ทันที่สุด